มือนี่สีเฮ็ดน้ำตกกุ้งมาเบิ่งกันเลยว่าเขามีอีหยังแหน่เขาเอากุ้งไปลวกประมาณ12โตลวกร้อนๆแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นหรือน้ำแข็งก็ได้จะเฮ็ดให้เนื้อมันเด้งๆมาเริ่มปรุงกันเลยพริกหนึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นไผ่อยากให้มันหอมๆกันไปแช่ตู้เย็นไว้มันก็จะคือข้าวขัวใหม่ๆเลยขัวคือกันกับขัวเองขัวกัน1 ช้อนโต๊ะผงชูรส1 ช้อนพูนผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายๆมันจะได้นัวน้ำตาลนิดนึงเพิ่มความกลมกล่อมนิดนึงน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะคือกันนาวถ้าไผ่มักสมแห้งกับใส่หลายกว่านี้เอาก็ใส่ซ้ำอีกสักก่อน1 ซีกแล้วก็มาคนผักที่เขาใส่กันมีผักหอมเปรย์ต้นหอมแล้วก็ผักหอมป้อมแล้วก็หอมแขกประมาณครึ่งหัวหอมแขกใครจะใช้หัวหอมแดงก็ได้เอาคนเลยแล้วเอากระเอากุ้งเอาลงมาคลุกเลยผู้ใดบ่มักเผ็ดกับว่าต้องใส่ถึง1 ช้อนโต๊ะใส่ครึ่ง ช้อนโต๊ะก็ได้น้ำตกกุ้งนั่นนี่ยืนมาแซ่บขนาดเลยแล้วแต่ว่าจะมักกุ้งใส่ไหนก็เอาผักลงแล้วข้าวค่อยซีมเป็นไหนสีสุดเฮ็ดกินเองนี่เอาใส่ใหญ่ไปได้ก็ได้ไปซื้ออยู่ร้านอาหารน่ะบ่แซ่บเลยจะปรุงกันนิดหน่อยนึงบักหลายบาทจานนี่ซื้อมาเนี่ย200-300อ่ะได้บอจานซีมก่อนสีก็เป็นแซ่บแล้วเลยสีเป็นแซ่บเลยโอเคละโอเคเลยมากินน้ำตกกุ้ง